เรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองจนคนซื้อขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทนขุนศึกตายบุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจคุณแทนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยคุณแทนจะกอดเธอไว้แน่นแน่นคุณแทนแม่นางเต้ยมาหาท่านแม่ขอรับแม่ลำเรือไม่มาด้วยดิขอรับพี่ชายยายให้ข้าสองคนมาตามพวกท่านไปกินข้าวเช้าได้แล้วแล้วท่านก็เมืองเล่าข้าเดินไปตามลำดวนหาเจอท่านไม่อ๋อท่านจะเมืองไปทำงานแล้วแม่ลำดวนอันใดนะถ้าไปแล้วทำไมท่านทั้งสองคนยังอยู่เล่าท่านจะมาไปกับท่านขุนไอ้โหมแล้วก็พลขำไปกับนายโหมด้วยหรือนายคนนี้นิสัยไม่ค่อยดีนักทำไมท่านเจ้าเมืองถึงพาไปด้วยเล่าก็เพราะนิสัยไม่ดีท่านเจ้าเมืองจะเอามันติดตัวไปด้วยเพื่ออบรมสั่งสอนมันยังไงเล่าคงจะเป็นเช่นนั้นแหละท่านมันสอนเจ้าไม่ดีใจด้วยหัวหมูที่ไอ้โหมไปกับท่านเจ้าเมืองทั้งก่อนพลขำเล่าให้ข้าฟังว่าเจ้าเคืองท่านเจ้าเมืองยิ่งนักที่เอาเจ้าไปด้วยแล้วให้ผมอยู่ที่จวนไม่เอานะถ้ามันสอนกลับผมเนี่ยลืมเรื่องนี้ไปแล้วขอรับไอ้คำมันก็ปากสว่างไปทั่วแล้วนี่ท่านเจ้าเมืองจะรู้ไหมเล่าไอ้คำมีหรือจะไม่รู้ท่านเจ้าเมืองมีหูทิพย์นะเว้ยถึงให้คำไม่บอกยังไงท่านเจ้าเมืองก็รู้แต่ท่านหาเจอพวกเราไหมเพราะท่านเป็นนายที่เรารักและเข้าใจลูกน้องอย่างยิ่ง จริงขอรับงั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่าขอรับท่านมาสอนไปนี่คือเรือนเจ้าสัวกิมขอรับเรือนว่าอยู่ท้ายสู่ขอรับว่าเดินผ่านหน้าเรือเจ้าสัวแลเห็นแม่กิ่งท้อทุกวังจึงเกิดเป็นความรักต่อกันขอรับเช่นนั้นเด้อขอรับท่านขุนขอรับเธอจะเข้าไปกันเยี่ยงไรดีจริงไม่น่าเกียดก็บอกว่าพอดีท่านจะเมืองออกมาตรวจดูความเรียบร้อยของบ้านเมืองพอดีเดินผ่านมาแถวนี้ขอรับดีแล้วเราจะให้ใครไปบอกเจ้าสัวดีเราให้กับผมไปดีไหมขอรับเอาเจ้าหอมลองไปทำงานทำการดูบ้างทีท่านเมืองขอรับให้กับผมตามไปเป็นพี่เลี้ยงมันก่อนดีไหมขอรับหรือมันพูดผิดพูดถูกอาจจะเป็นผลเสียต่อท่านนะขอรับตามใจเจ้าบนเขาไปหอม
หน้าหนักใจเจ้าสองคนนี้อันใดจะขอรับท่านเจ้าเมืองดูสิท่านขุนเจ้าขำมันอิจฉาเจ้าผมอยู่ก็ไม่น้อยนะข้าจะต้องทำให้เจ้าสองคนนี้มันรักกันให้จงได้ดีขอรับท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองคิดแต่สิ่งดีๆมีเมตตาคนทั่วไปมีเจ้านายอย่างนี้ลูกน้องทนรักและสามัคคีตามท่านแน่นอนขอรับท่านเจ้าเมืองเจ้าเมืองการผู้แสนดีจะมีในไพรฟ้าประชาชีมีสุขใจทั้งทุกสุขไรปัจจามายำยีโอพระคุณเหลือล้นคนทั้งหลายไม่เสื่อมคลายหายสิ้นในถิ่นนี้พระคุณท่านสร้างสรรค์แต่ความดีประชาชีสรรเสริญเฝ้าเยินยอ